แสนสงสารราชินีสีสง่าคู่บัลลังก์พระราชายิ้มสดใสงานล่องเรือหงสีทองพัดแกว่งไกวราชินีแอบร้องไห้ใครรู้ทันในเรือหลวงหวงเอาไว้ให้เชื้อเจ้ามีลูกชายและลูกสาวชาวสวรรค์ไรองค์พาปวงประชาโศกโศกันไรท่านอ้นผู้อ้วนปันชั้นเทวากลายเป็นแค่แม่ที่รักแต่ท่านอ้นส่วนชาววังกลับไม่สนไม่เรียกหาออนอนงสาวบ้านนอกได้ยศตรากลับนั่งเทียบองค์ราชาราชินีลูกแท้แท้แม้ไม่รักไม่คิดถึงก็ไม่ควรจะมึนตึงหรือวิ่งหนีให้ได้พบให้ได้พิงเอ๋ยวจีทั้งแผ่นดินพ่อคนนี้รักทุกคนยิ่งสายเลือดให้เชื่อทิ้งไม่ได้ DNA ฝังในกายทุกเส้นขนทุกเนื้อเยื่อเลือดทุกหยดคือลูกตนงานล่องเรือกลางสายชนอ้นไม่มีได้แต่ล็อกแค่ริมคลองจ้องมองหาขอให้เห็นพระบิดาเห็นชวีเห็นเกศานายนาแค่นาทีสี่ลูกชายชื่นฤดีแสนปรีดาได้แต่มองต้องไม่ได้คล้ายอากาศเหมือนสายลมเป่าปัดปาดพาดเวหายามจับต้องหรือจ้องมองเหมือนมายามีอยู่จริงแต่ไขว่คว้าหาไม่เจอราชินีก็เป็นแค่คุณแม่เลี้ยงวัยวุฒิก็เทียบเคียงทัดเสมออ้นและนุ้ยรุ่นเดียวกันจัดเป็นเปลอแต่ท่านอ้นนั่งเดาเดินหน้าทีวีเห็นแม่สาวออนอนงคงสงสัยแล้วก็คงจะน้อยใจในศักดิ์ศรีพ่อยกนางเป็นผู้แทนทำพิธีให้เทียบเคียงรัศมีสุธิดาฉากในเรือก็เรื้อรังดังไปทั่วออนอนงนั่งจ้องผัวจ้องคุณสาลอบชำเลืองกันและกันตาสบตาทำต่อหน้าสุธิดาราชินีให้สะท้อนอ่อนระอาล้าไปหมดแม้สาวก้อยกลายเป็นมดสิ้นราศีแต่บัดนี้มีหนึ่งนางรุกราวีงานกฐินในปลายปีมีสงครามต่อหน้ากล้องต้องยิ้มแย้มแกล้มหัวเราะออนอนงวัยขบผอกเหมือนรกน้ำมาแทรกกลางหนทางรักขององค์รามกับสีดาที่มีนามสุธิดาจะทำไงใครก็รู้เจ้าชูยักษ์กลับไม่ผิดไร้คนทักหรือกังขาสอนผู้คนห้ามผิดศีลผิดธรรมมาข้าราชการต้องโดนล่าถ้ามากเมียจะโดนสอบจนแก้มตอบกรอบไปหมดจะโดนด่าทรยศนิสัยเสียจะโดนสอยต่อยในศาลจะอ่อนเพลียเหมือนแมลงเหมือนหนอนเพลียระเหี่ยยาแต่ชาวฟ้าหากี่เมียเคลียได้หมดทั้งเบอร์สี่ยาวมาจรดถึงเบอร์ห้าพอเบอร์หกขังคู่มั่นขอเลิกราเจ็ดและเก้ากอบกู้หน้าประชาไทยเข้าเลขสิบหยิบผู้หญิงติงไม่ได้ประชาชนก็โคควายห้ามสงสัยมีหน้าที่พิมพ์สาธุและอวยชัยเตรียมกราบตีนสนมใหม่ไทยทุกคนคิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชี